สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สุขคนมือหนีกับมาพบปีคือเก่าจ้ามือหนีช่อง Infinity Channel จ้าสำหรับมือหนีบีกับสิขอฝากทุกคนให้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้บีได้จ้ามือหนีบีสิพามากินอันซุปมะเขือไซเฮดจ้าแล้วก็ผักก็สิมีผักกาดมีอันถั่วลวกต้มผักชีแล้วก็มีผักกาดจ้ะแล้วก็มีสาระแหน่กินก็ข้าวเหนียวพี่น้องมากินข้าวน้ำกันมาเด้อจ้ะมากินเลยเด้อเบาๆยังหลายแซ่บๆพี่น้องแซ่บขอตัวอย่างใส่มือคือเกาท็อกซี่ไปยังไงเนาะอะไรอย่างกินแรงกันทั้งผลทั้งบ่ายฮะมีข้าวมันจะกินยังไงมันจะกินยังไงจ้ะทำยังไงเป็นยังไงสบายดีกันมีบ่จ๊ะฝนตกไปนอนทางฝนทางภาคอีสานบ้านเฮาจ้ะน่าคุยเลยของแซ่บเลยซุปมะเขือร้อนมากสวยยังไงอ่ะกินบ้างค่ะวันนี้อยากคุยของหมักซุปมะเขือพี่น้องทำยังไงอย่าทำยังไงชอบดูอ่ะ
ซ่บครับต้นเขากินมันแบบบ้านๆเป็นเท่าเนาะคุยเลยพี่น้องทำยังไงถึงแซ่บจังแซ่บใส่ก่อนโอเคมันใหญ่อย่างกระลูกเก่าถามแล้วมาเอาลูกไปหาคนอื่นเลี้ยงบ่บ่ใส่เมื่อยเด้เลี้ยงคือคนเลยแหละอีต้นเราอยู่แล้วก็หักจะเลี้ยงมันแต่ในหน่อยๆเลี้ยงละมาก็ได้สิงโตสีนวลจีเจแซ่บหลายก็สีใสสีหวานดีพี่น้อง
ต้องคุยอย่างสิเนาะมันสิแซ่บแซ่บพักซุปมะเขือกินยังเด็กก็แซ่บเนาะซุปมะเขือบ้านเฮาพี่น้องสำหรับคลิปนี้บีก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าจังใดก็เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้บีนะเด้อมื้อนี้บีก็ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆมื้อนี้มื้อศีลจะเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อจ้าคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสำหรับคลิปนี้บีก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าสวัสดีค่ะ